จะว่ายังไงก็ไม่ต้องไปสนใจความสุขของเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวใจหรือคำคนจะให้ถูกใจคนทั้งโลกคงเป็นไปไม่ได้หรอกดังคำคนเขาบอกหนึ่งคนยังมีสองใจไอ้เขาจะว่ายังไงก็ไม่ต้อง